เอาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเริ่มแล้วครับสวัสดีครับ เริ่มแล้วเลย โอเค ลูก ได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้งานเยอะเลยสิใช่ป่ะทั้งในทั้งนอก ครับผมนอกบ้านในบ้าน ในบ้านแล้วแต่วันเลย บ้าน ในบ้านมีงานด้วยเหรอ น้องไป GMTV น้องประเทศพี่แนนอ่านข่าวน้องไปฝรั่งเศสด้วยป่ะ ครับผม ไป ใช่ มาหลายที่ครับ สี่ สี่ วี เออเออ วี อุ้ย เป็นถือว่าเป็นอะไรอุ้ยอะไรอ่ะ ใจไปหมดเลย อุ้ยแปลว่า ชื่อแม่ผมเองครับ บ้า ไม่ใช่เราเล่นครับ เออเดี๋ยวให้ไลแคนทักทายไลอยู่ที่มารอพวกคุณหน่อยครับ วิลจิโน่ สวัสดีครับพวกเราไลแคนครับ เย้ เย้สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผม ครับ ส ผ วัส ม ดีครับผม ครับผมวันนี้ energy มาเต็มมาก มาเต็มไม่รู้สึกไม่ได้แบบมานั่งตรงนี้นานมากเลย จริงเนาะ ล่าสุดเมื่อไหร่ล่าสุดอุ้ยนานมาก จำไม่ได้เหมือนกันเนี่ย ตอนฉันผมยาวฉันรู้แค่นั้นอะ เคยไปสตูลนั้นยัง นานมาก เคยไปแล้วรอบหนึ่งครับ เออ ตอนนั้นมากับพี่ดาว แล้วก็ อันนั้นมากับเทมโปจำได้ที่เล่นเกมสวิตเกม ที่เราเล่นเกม นานก็นานมากแล้วนั้นนะ ที่ น้องจำได้ กั นะ น แต่ ไกล พี่แดน ไข่ จำไม่ได้ ผ้าไหม อ๋อ กันไกล2,050 คุ้นรีแคปหน่อยว่าช่วงรอบปีที่ผ่านมา มีอะไรที่แบบเพิ่มเข้ามา มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเติบโตไปบ้าง ก็คือที่เหมือนเดิมเลยคือสมาชิกวง เอ้ ที่เป็นไปคือบางคนก็ ออกผลงาน ออกผลงาน อะไรอย่างงี้ ก็คือที่ผ่านมาก็จะมีพี่ฮงอ่ะที่ปล่อยโซโล่ซิงเกิลไปแล้ว Yes อื sir ใช่ ถู เพ ก ราะว่า สเปค ถูก ครับ สเป ผ ค ม ใช่เพราะเรามากับปีนี้เรามากับอัลบั้มที่ 2 ก็คือ ชื่อว่า Reflection นั่นเอง reflection reflection ครับผม แล้วก็กลับมาพร้อมกับซิงเกิลที่เป็นเพลงช้าด้วย ถ้าพูดถึงเพลงช้าของไลแคนถ้าคนที่จะแบบฟังแล้วรู้สึกว่าติดหูสุดๆ ก็น่าจะเป็นแอบรักไม่ทำให้ใครตาย ครับผม ใช่ไหมหลังจากนั้นมีอีกไหมลูก มีความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เออ แล้วก็มี foreground แล้วก็มี foreground หน้าเบอร์หลังชาร์ตครับ ตอนนี้มีอีกเพลงหนึงแล้ว ครับผม ชื่อเพลงว่า ถ้าเกิด if only ครับผม ถ้าเกิด if only ใช่ครับใช่ เป็น ครับ เพลงที่พูดถึงคล้ายๆกับความรู้สึกที่เราเหมือนเสียดายไหมถ้าเรา ใช่ครับ เออ เหมือนคนแต่งเขาบอกว่าเขาอินสปายมาจากการที่เขาแบบเป็นคนพูดเยอะ แล้วเขาบางทีเขารู้สึกว่าเขาพูดมากไปแล้วมันแบบรีเกรสแบบพูดไปมันดีหรือเปล่า ทั้ อะไร ง เงี้ ปาก ย ลงไป ใช่แบบมันควร แบบเฮ้ย พอแบบ เราพูดอะไรออกไป พอมานั่งคิดกับตัวเองแล้วแบบเอ้ยหรือเราไม่ควรพูดจาแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนพูดเยอะเราเห็นด้วยไหมว่าคนแต่งเป็นคนพูดเยอะ อันนี้ให้คนทางบ้านคอมเมนต์ได้เลยครับผม โอ้ยโกเมนต์แตก ให้คนดูตัดสิน กูอ่าน ได้ ไม่ เลย ทันกว่า ก็คือตุ้ยนั่นเองเป็นคนแต่ง ใช่ครับผม ใช่ อันนี้คือแต่งกับพี่แกงส้มหรือว่าตุ้ยแต่งเองคนเดียวเลยแล้วแกงส้มค่อยมาดู คือผมแต่งเองคนเดียวก่อนครับ แล้วก็ให้พี่แกงบอกว่า proof ให้พี่แกง proof แบบ อืม พี่แกงเขาจะขัดเกลาแบบบางคำบางภาษาอะไรอย่างงี้ อืม ใช่ให้แบบว่าเข้าที่มากขึ้น ในโปรเซสของการเขียนเพลงของตุ้ยอ่ะ ครับผม การที่เราจะแบบเอาสมมติว่าเราได้คอไอเดียแล้วว่ามันเป็นเรื่องของความเสียดายถ้ารู้อย่างนี้แล้วท่านน่าจะอย่างนั้นอะไรเงี้ยส่วนประกอบอื่นๆน่ะมันมาแบบมันหลั่งไหลมาเองหรือว่าเราต้องมีการไปรีเสิร์ชข้อมูลอะไรอย่างงี้ไหมคะ ผมรู้สึกว่ามันค่อยๆมาเองอะไรเงี้ยเหมือนพอผมได้ฮุกมาก่อนใช่ไหมครับผมแต่งฮุกก่อนแล้วก็เหมือนก็พอรู้แล้วว่าจริง ๆ แล้วฮุกมันจะจบตรงเนี้ยอะไรเงี้ยเราต้องเริ่มเล่าเรื่องจากตรงไหนอะไรเงี้ยก็คือ words ก็คือค่อยๆเกิดมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเพลงนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแต่งเร็วเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าใครจะเป็นคนร้องเพลงนี้อะไร คือเห็นภาพเลยเหรอ ใช่หมายถึงว่าเราแต่งมาคือเพลงนี้ตั้งใจแต่งมาให้วงอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้ว่าแบบวางไว้ว่าอ๋อถ้าท่อนแรกใครจะเป็นคนร้องพีฮุกใครน่าจะเป็นคนร้องก็เลยเลือกคำเลือกโพสิชันในการพูดออกมาได้ง่ายอะไรเงี้ยแบบอย่างพีฮุกแรกก็จะเป็นพี่นัทเปิดก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทำไมต้องเป็นพี่นัทเปิดก่อนคะ คือท่อนพี่นัทมันเป็นท่อนที่ผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นคนที่โตแล้วพูดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าฉันอยากให้ลองฟังอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเราเป็นคนแบบมีประสบการณ์มาแล้วเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วเราถึง มีวุฒิภาวะ ใช่มีวุฒิภาวะแล้วเราถึงพูดออกมาได้ว่าเฮ้ยเรารู้แล้วว่าเราผิดยังไงอะไรเงี้ยส่วนต่อไปท่อนน้องก็จะเป็น ก็มีวุฒิภาระเหมือนกัน พูดใช่ ภาวะ อุลิบาลา คือเหมือนท่อนเล็กก็จะเป็นฟีลแบบว่าขอโอกาสให้แก้ตัวหน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้เป็นฟีลแบบน้องพูด ใช่ เพื่ออ้อนเพื่อขอโทษอะไรอย่างงี้ อืม ผมเป็นแบบว่าใช้โทนเสียงที่แบบเรียกได้ว่าเป็นแบบเด็กหนุ่มวัยสดใสนะครับที่กำลังมีความรักแล้วก็แบบผิดพลาดไป ก็แบบอาจจะขอโอกาสแก้ตัวสักครั้งอะไรอย่างนี้ อันนี้คือบีฟที่ได้มา อืม ครับผม ครับแล้วท่อนอื่นๆล่ะทำไมถึงจะต้องเป็นแบบคนนั้นอีก ก็ อยากฟัง ท่อนมิหงใช่ไหมครับ ครับ ก็ท่อนมิหงก็จะมีความแรปที่เอาจริงก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นสไตล์ที่พี่หงอาจจะไม่ค่อยได้ร้องแนวนี้เท่าไหร่อะไรอย่างงี้เป็นเมโลดิกแรปประมาณนึงแล้วก็ความหมายท่อนแรปพี่หงมันจะเป็นมีความแบบ
คือพี่ฮงเขาจะดูมีคาแรคเตอร์มีความแบบเอ้ยกูโหรู้อยู่ผมรู้แล้วผมผิดอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวพึมพำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบแล้วเป็นคาแรคเตอร์เขาเป็นอย่างนั้นว่าอะไรเงี้ยท่อนนี้ผมก็จะเป็นความประมาณนั้นอะไรเงี้ยตอนผมแต่งผมนึกไม่แต่ตอนผมแต่งท่อนนี้คุณก็นั่งอยู่ในห้องของผมด้วย ใช่นั่งอยู่ด้วยกัน ใช่เพราะ มัน ตอน มี นั้น ประมาณ2ดับ ใช่มีสองดาว คุณนั่งเปลี่ยนคำว่า stupid กับไอ้คำหลังๆ มันไม่อันนั้นมันออกละตัดออกไป ใช่ แล้วก็ส่วนของวิลเลียมก็จะเป็น โวยวาย โวยวายคือท่อนฮุกเนี่ยผมกับวิลเลียมจะร้องต่อกันใช่ไหมผมให้วิลเลียมร้องก่อนเพราะว่าวิลเลียมนี่จะเป็นฟีลแบบว่าฉันเสียใจมากเลยแสดงออกให้เขารู้อะไรอย่างงี้เป็น สัมผัสได้ ของผมเป็นฟีลแบบโอ้ยเสียใจ เสียใจแบบน่ารัก เสียใจแบบติดแอคเลย เสียใจ จะมีทรง มีทรงแต่วิลเลียมคือแบบโอ้ไม่นะ Oh no ใช่โอนอะไรประมาณนั้น โอ้ยคิดรอบด้านเลยเนาะ คิดรอบได้ เก่ง แล้วแต่ละคนพอเราได้รับโจทย์จากเพื่อนมาหรือว่าฟังเดโมครั้งแรกอะเรามีความท้าทายในจุดไหนไหมที่เฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้เราจะทำยังไงดีหรือว่าเราจะต้องแบบดึงอินเนอร์มายังไงดีมีความท้าทายอะไรแชร์ไหมคะ ของผมคือตอนได้ฟังครั้งแรก อืม เดโมของตุ้ยคือตุ้ยส่งให้ผมฟังอยู่แล้ว ครับ ผมก็ไปฟังมาแล้วตุ้ยก็บอกว่าท่อนเนี้ยพี่ต้องไปฝึกมานะเพราะมันยาก เพราะมันจะมีกรูปที่แบบแปลกๆใหม่ๆอยู่แล้วก็มีโน้ตที่แบบถ้าไม่ลองละเอียดจริงๆแบบตุ้ยก็คือทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมก็เลยต้องไปฝึกประมาณหนึ่งแล้วก็ให้น้องคอยไกด์อะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าทำได้ประมาณหนึ่ง ไปทำได้ดี ก็คิดว่าตัวเองทำได้ดีขึ้นดีกว่าจากที่ฟังเดโมครั้งแรกอะไรอย่างนี้ ไอที่บอกว่ามันต้องร้องละเอียดอะมันคือท่อนไหนอะขอฟังนิดนึงได้ปะ โอเคอะก็มันจะมีแบบอยากให้ลองฟังและเข้าใจว่าที่ฉันทำนั้นมันพลาดไปเธอต้องเสียน้ำตาเพราะฉันมากเท่าไรมันจะมีแบบปลายคำนิดๆอะครับที่แบบจะมีเอื้อนโน้ตลงมา แอคเซนต์ของตัวที่เขาแต่งมามันจะเป็นคาแรคเตอร์ของตุ้ยไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องก๊อปหรือว่าครีเอทอีกแบบหนึ่งที่เป็นของตัวเองเข้าไปด้วย คือต้องมาปรับ ใช่ ครับ มันจะยากนิดนึง แล้วคนอื่นล่ะคะมีความยากตรงไหนยังไงบ้างแชร์หน่อยสิ ผมรู้สึกว่ามันคือการ deliver ความรู้สึกละกัน เพราะว่าเหมือนไรแค่ปกติเวลาเพลงอะไรพวกนี้มันจะแบบยังเป็นความรู้สึกเด็กๆคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแอบรักก็แอบรักหรือแบบความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นก็แบบเหมือนเชิญชวนอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นครั้งที่แบบว่ารู้สึกเราตีความแบบว่าเราเลิกไปแล้วเรามาเสียใจทีหลังอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นแบบความรู้สึกหรือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบอาจจะต้องแบบค่อยไปทำการบ้านแล้วก็กลับมาแบบ deliver อารมณ์นี้ให้ได้อะไรเงี้ยครับ ครับพี่วิลเลียมก่อนไหมมาวิลเลียมมีความท้าทายไหมคะหรือว่าไม่เลยชิลมากเลยครับ ครับตลกเลย ชิลครับ เอาจริงๆอะผมอะตอนแรกผมฟังเดโมตอนแรกคือเหมือนพี่แกงก็เรียกให้เข้าไปอัดแหละครับแล้วก็ให้ฟังก่อนอะไรเงี้ยก็ฟังรู้สึกว่าตอนแรกเราฟังก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ว่ารู้สึกว่าเพลงเนี้ยพออัดเสร็จแล้วอะมันอยู่ในหัวเราตลอด เราก็เลยเข้าไปในไลน์กรุ๊ปแล้วก็ไปเล่นเดโมว่าแบบว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ผมฟังตั้งแต่โหเดโมก่อนจะแบบได้ตัวไฟนอลมาครับนานมากๆแล้วผมก็ฟังเดโมตลอดแบบฟังเยอะมากเป็นเพลงที่ช่วงนั้นคือเปิดตลอดแบบไปกองซีรีส์อย่างเงี้ยแบบตอนเช้าเสร็จกลางคืนก็ฟังตลอดแล้วแบบอาบน้ำก็ฟังรู้สึกว่าอยู่เป็นเพลงกรุ๊ปมันแบบเราไม่เคยได้ยินจากเพลงไหนมากกว่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบมากแล้วแต่ว่าถ้าพูดถึงตอนอัดจริงๆเพลงนี้พี่ตุ้ยทำคีย์มาประมาณผมอีกแล้วผมเลยไม่ได้ลำบากในการร้องอะไรขนาดนั้นครับก็รู้สึกว่าร้องได้แต่ชอบกรุ๊ปเพลงมากแบบชอบทุกอย่างของเพลงนี้เลยเพราะว่าฟังตลอดขนาดปล่อยไปก็รู้สึกว่ามันแบบติดหู ใช่ติดหู มันอยากฟังอีกเรื่อยๆ เมื่อก่อน เนาะ ผมมีแอบรักเป็นเพลงที่ชอบที่สุด อืม ตอนนี้คือ เป็น ไม่ใช่แอบรักแล้วเป็นถ้าเกิดแล้ว โอ้ ใช่ คนแต่งมาใจตายเลยเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้ ไม่เพ ถู ราะ ก ผ ต้อง ม แล้ว ก็ ที่แต่งมาเพลงคุณ แอบชมเขาปกติผม ปกติผมไม่ค่อยชมใครแบบไม่ค่อยกล้าชมเลยเพราะเขินแต่ว่านี่ก็มีแอบชมไปบ้างเพราะว่าชอบจริง โอ้ผมเขินเลย ดีมากผมก็ชอบ นี่เพื่อนชื่นชม ผมฟังตลอดเหมือนกันตอนขับรถอะไรอย่างงี้ ก็มาก เลโก้อะเลโก้ล่ะความยากความท้าที่ไหนว่าคำเลโก้อะมันเยอะนะท่อนที่อยู่ร้องอะเหมือนแบบ คุณต้องร้อง คำมัน เล เย ย อะ แบ็ นะ กหน่อย ขอโทษ ใช่ครับผม ใช่ไหม ใช่คือถ้าเกิดพูดถึงท่อนตัวเองแล้วกันผมมีท่อนเดียวคือผมมองว่าท่อนเนี้ยคือพี่ตุ้ยเขาก็คงอยากให้ผมแบบ deliver ส่งไปให้คอรัสแหละมันคือการแบบว่าลากจากท่อนอีกท่อนหนึ่งไปสู่ท่อนหนึ่งแบบ ต้องใช้อารมณ์หนักมาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบท่อนที่สร้างมาให้วิลเลียมนะครับผม มันเหมือนแบบต้องส่ง ใช่เราต้องส่งให้คนที่เขาต้องโวยวายแล้วก็
คนที่เราต้องไว ใช่ซึ่งความยากเท่านี้คือรู้สึกว่าคำมันเยอะมาก แล้วก็ต้อง deliver อยู่ในแบบความเป็นจริงแทบจะต้องอยู่ในลมหายใจเดียวเลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็รวมถึงส่วนเพลงที่ไม่สามารถร้องตามแบบจังหวะได้เป๊ะๆมันต้องแบบมีการหย่อนมีการยานิดนึงเพื่อแบบเป็นเสน่ห์เป็นลายเซ็นของคุณเขาอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษ การเลย์แบ็กการอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่ายากหน้าผมเนี่ยคือตอนอัดนี่คือ ทำได้ดีเนาะ คือเลโก้ตาลอยแล้วอะใน behind the scene อะ สุดๆ behind the song อะใช่ แล้ว ต ก็ อน จังหวะจะยากครับแล้วก็ ยา โน้ ก ต ยากมากเลยครับ อืม คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเล่าถึงประสบการณ์การได้ยินเพลงเนี่ยคือผมมีโอกาสได้ฟังอยู่ครั้งหนึ่ง ครับ คือไม่ได้มีการเปิดเดโมที่ไหนไม่มีอะไรครับผมแค่รู้สึกว่าตอนนั้นช่วงที่เราไปเวิร์ทัวร์กันอยู่ที่อเมริกาครับผมที่ตอนนั้นจำได้ว่าระหว่างรอกระเป๋าหลังจากที่ลงเครื่องเสร็จเนี่ยครับผมพี่ตุ้ยเดินมาถามว่าแล้วก็ร้องฮุกให้ฟังจะแกใช่ไม่พูดจาแบบนั้นมาให้เลโก้ร้องแบบเลโก้ร้องได้ไหมตรงเนี้ย อืม แล้วก็บอกอันนี้แบบเพลงอะไรคือเมโลดี้มันรู้สึกคุ้นหู แล้วก็รู้สึกว่าแบบก็ดูไพเราะดีอะไรเงี้ยก็เลยถามว่าเพลงอะไรเดี๋ยวจะได้ไปฟังต่อไปฝึกมาให้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาแบบสมมติเขาอยากจะอัดเพลง cover กับเราอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบต้องเตรียมตัวเพราะคุณตุ้ยเขาเป็นสายคอนเทนต์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบเตรียมตัวบอกขอว่าเพลงนี้เพลงอะไร จะได้ไปฝึกซ้อมมาให้เขาก็ไม่พูดเขาก็เม็ด หรือเขาอาจจะยังไม่เสร็จเปล่าตอนนั้นน่ะ เขาก็ไม่ ยังไม่ได้เป็นอะไร พอแบบมา ทุกอย่างอยู่ในหัว พอได้มาฟังเดโมวันห้องอัดก็เลยอ๋อมันคือเพลงนี้ที่เราได้ มีโอกาสได้ฟังเป็น confidential คือตอนนั้นหาคีย์อยู่ครับหา ที่ คีย์ของเพลง รับกระเป๋า LA มีประวัติเยอะเนาะเพลงนี้ ครับผม คราวนี้พูดถึงตัว MV ครับผม MV ก็คือพี่ตุ้ยก็เล่นเป็นพระเอกอะเนาะถูกไหมครับ โอ้โห อืม ใช่ครับผม โอ้ my god ที่สุ ซึ่ ด งนางเอกเขาเป็นอะไรเขาป่วยเหรอหรือเขาเป็นอะไรคะ นางเอกก็คือน้องมาตานะ เออ ที่ เป็น เป็น ไง งานแรกของน้องที่จีเอ็มทีวีอีกแล้ว เราเป็นแบบสาย นี่เหรองาน เป็น งานแรกเลยเหรอ ง เป็นด่านแรก ใช่ เฮ้ย คือก่อนหน้านี้จะมี MV น้ำหยดลงหินครับที่มีน้องเบนมาก็เป็น ใช่ งานแรกของน้องที่จีเอ็มทีวีเหมือนกัน อันนี้เราก็รับน้องมา ค่ะ แล้วก็แบบเจอของแข็งเลย ใช่ เพราะเราค่อนข้างสนครับแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่อง MV ก็คือเหมือนน้องเนี่ยคือเหมือนในนี้เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นในแบบว่าฟิวเจอริสติกหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะเกิดในอวกาศอะไรเงี้ยซึ่งแบบความฝันของน้องก็คือแบบน้องแบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจอ่อนแอร่างกายอ่อนแออะไรเงี้ย อืม แต่ว่าน้องความฝันก็คืออยากไปเจอธรรมชาติเจอทุ่งหญ้าอะไรสักทีหนึ่งเหมือนตอ ครั น บ ต้นที่เป็นซีนเปิดอะครับอันนั้นจะเป็นเหมือนภาพที่น้องคิดไว้เหมือนความฝันอะไรอย่างงี้ อืม ใช่แล้วก็นั่นแหละเหมือนเราก็ทะเลาะกันจนน้องต้องเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ไม่มีหัวใจใครบนโลกแล้วที่สามารถเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยมีแค่ผมคนเดียว จากคนตัวยังไง ใช่ แล้วทำไมถึงต้องเป็นหัวใจคุณคนเดียวที่เปลี่ยนให้เขาได้อะ เพราะว่าเหมือนคือถ้าเป็นในเรื่องมันมีแบ็กกราวด์อยู่ คือมันเป็นโลกอนาคตใช่ไหมครับทุกคนเขาใช้หัวใจเทียมกันได้หมดแล้ว แต่เหมือนเคสน้องเป็นเคสพิเศษที่แบบต้องใช้หัวใจ จริง คน จริงๆเหร เท่า อ นั้น จริง ใช่ อ๋อ ก็จะมีฉากที่ไปคุยกับวิลเลียมนี่เป็นแบบ เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอ ศาส ร์ ตราจารย์ ๆ ด็อ ผู้ กเตอร์ อำนวยการ ผู้อำนวยการ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุดหล่อวิลเลียมคนนี้คนเดียวนะจ๊ะ ผอโรงพยาบาล เขาเป็นหัวหน้าหมอครับผม ศาสตราจารย์นักโทษชาย ใช่ ไอ้บ้าไม่ใช่นักโทษสิเขาก็บอกว่าเฮ้ยมีแค่หัวใจผมคนเดียวแล้วนะที่เปลี่ยนได้อันนี้คือเขาบอกผม ดักเวเลอร์ ใช่แล้วผมก็เฮ้ยจริงเหรอนี่ต้องคุยกันสิ แล้วพวกผม3คนก็คือต้องมาเปลี่ยนหัวใจให้ตุ้ย เป็นคุณหมอ เป็น เปลี่ยนเสียงกันเป็น ใช่ก็คือสามคนนี้เป็นหมอ แล้วซึ่งที่วิลเลียมบอกว่ามีแค่หัวใจตุ้ยคนเดียวที่เปลี่ยนได้เนี่ยเป็นเพราะว่าคือกลัวไงไม่อยากเสียหัวใจตัวเองไป คือเหมือน ก็เลยโบยให้ตุ้ ใช่ ย จริงๆของวิลเลียมก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน เออ ไม่ใช่ ไม่คือจริงๆอ่ะผมก็เป็นrelationship เป็นเพื่อนกัน เลยไม่อยากให้เขาตายแล้วเขาเปลี่ยนเขาตายอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วรู้นิสัยเพื่อนไงว่า ถ้ารู้ว่าแบบใช้หัวใจตัวเองได้เขาต้องยอมเสียสละแน่เลย อืม ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนครับ ก็เปลี่ยนครับ ก็เปลี่ยนให้เขา ใช่ คนเรา น้อง หนี มาตา ไม่ ไม่ ย ย อ อ ม มมีชีวิตรอดอยู่ไปดู แสดงว่ารักจริง ธรรมชาติ ก็จะมีคนแซวว่าเพลงชื่อถ้าเกิดก็คือเกิดเลยหมันถึงเกิดใหม่ใช่เกิดใหม่ ซึ่งตอนนี้800,000 กว่าวิวแล้วไหม โอ้ คือ ว้าว ใกล้ล้านเข้าไปเต็มที่แล้ว เดี๋ยวก็ไปดูได้เป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของน้องมาตาด้วย ใช่ ครั้งแรก ครั้งแรก ของน้อง ที่ มา GMMTV ตา แล้วกัน แล้วก็ผลงานการแสดงของทั้ง5คนด้วยนะคะ ใช่ สุดท้ายเดี๋ยวให้ทั้ง5คนฝาก MV ฝากเพลง แล้วก็เดี๋ยวพี่นายขอฟังสดๆ1 ท่อนได้ไหม ว้าวครับผม ครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับเพลงถ้าเกิด if only นะครับก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราไลค์แค่นะครับก็เพลงนี้ผมได้มีโอกาสโปรดิวซ์ร่วมกับพี่แกงส้มนะครับก็อยากจะฝากทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะครับเป็นเพลงสำหรับคนที่รู้สึกว่าพูดอะไรที่ไม่น่าพูดออกไป แล้วก็อยากขอการแค่ตัวอะไรอย่างนี้ถ้าอยากเศร้าด้วยกันก็มาใช้น้ำตาและเปิดเพลงนี้ด้วยกันนะจ๊ะ เอ้ย โอ้โห อยากให้รู้นะว่าเตรียมตัวมา มาขอ ราย ฟั การ ง อีกรายการนึงไป ได้ ขอฟัง1 ท่อนส ได้ครั ด บผม ๆครับถ้าเกิดจากไลแคนค่ะ
ถ้าเกิดฉันไม่พูด เธอแบบนั้นเราคงไม่อยากจากกันแบบนี้ yeah. ที่เธอเดินจากไปวันนั้นฉันยังเสียใจจนวันนี้ อยากขอทีแต่เธอคงไม่ยอมกลับมาเธอแค่ฉันไม่พูดจาแบบนั้นเราคงยังรักกันอยู่เหมือนก่อนเหมือนเดิมทุกวันฉันเป็นคนทำเธอเสียใจฉันไม่เคยรู้เลยสักครั้งจนวันนี้ในวันที่เธอเลือกจากไปเหลือแค่ความเสียใจที่ต้องลา โอ้ยขอบคุณไลแคนนะคะ เดี๋ยวลาไปด้วยงานนี้เลยกับท่าเกิดค่ะ ครับ